อยู่ๆพี่ลามาก็เป็นอะไรไม่รู้ทุกคนไม่คุยกับพี่ไนท์มันจะเกินปุยมุ้ยแบบนี้พี่เมทพลอยต้องจัดการนางมานี่ดิอะไรมาขู่มาแค้นอะไรก็ไม่รู้แค้นอะไรพี่ไหน Lord and the time handsome and the time and handsome every day Lord and the time แค้นนี่ก่อนแค้นอะไรสรุป เราแค้นอะไร ไปแค้นอะไรแค้นอะไรอ่ะ ต่อเลย แค้น ยิงหัวหรือเปล่า Lord and the time handsome and the time พี่ลามาติดเล่นแล้วทุกคนพี่จะต้องเคลียร์ให้รู้เรื่องว่าทำไมไม่คุยกับพี่ไนท์ กูแค้นกูแค้นกูแค้น แค้นเรื่องอะไรสรุปแค้นเรื่องอะไร ก็กูแค้นอ่ะ แค้นอะไรอ่ะ แค้นเรื่อง Lord and the time handsome and the time and handsome every day พี่น้อยกลับเชียงใหม่เหรอ เขียนข้าว